นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับชื่อช่วงว่าสนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับเรานำเสนอในตอนกำเนิดจักรวาลตอนที่10ครับครับผมเรื่องหลุมดำโอ้โหนะฮะน้องแพทบอกว่าในที่สุดก็ถึงช่วงหลุมดำสักทีหนึ่งอยากคุยเรื่องนี้มานานแล้วนะฮะเป็นไงฮะหลุมดำคุณชอบหลุมดำยังไงเพราะอะไรมันเท่มันเท่มันลึกลับใช่มันดูน่าค้นหาใช่มันดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ในนั้นแต่มันก็ไม่มี ไม่รู้เรายังไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มีนะฮะน้องพีทคิดว่าหลุมดำคืออะไรครับมันคือหลุมที่ดูดเราได้หลุมที่ดูดแล้วก็มีแรงโน้มถ่วงเยอะมากโอ้โหมีแรงดึงดูดมหาศาลอยู่ในนั้นใช่ไหมครับแล้วก็สามารถดูดเราเข้าไปได้ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนักวิทยาศาสตร์บนโลกเราเนี่ยเพิ่งรู้จักหลุมดำได้ประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมา20กว่าปีแล้วใช่ครับไม่นานนี้เลยนะฮะตอนพ่อเป็นเด็กๆเนี่ยเรายังไม่รู้จักหลุมดำเลยที่เราไม่รู้จักหลุมดำเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่รู้อ่ะเพราะว่าเรามองไม่เห็นหลุมดำจริงด้วยหลุมดำเพราะมันสีดำมันเป็นสีดำเลยแล้วมันก็อยู่ในอวกาศแล้วมันก็อยู่ห่างไกลเรามากแล้วมันก็เป็นสีดำๆมืดๆพอมันเป็นสีดำมืดๆเราก็เลยมองไม่เห็นมันเรามองหายากมากใช่นะฮะแต่หลุมดำบางอันก็จะมีสีส้มด้วยนะสีขาวสีส้มด้วยโอ้เพราะอะไรถึงมีสีออกมาได้อาจจะเป็นเพราะกล้องอินฟราเรดก็ได้ใช่อาจจะเป็นการถ่ายภาพใช่ไหมฮะถ่ายภาพด้วยกล้องอินฟราเรดอย่างเจมส์เว็บนะซึ่งสามารถถ่ายได้หลากหลายสเปกตรัมมากๆพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถมาปรับสีแล้วก็จะเห็นเป็นหลุมดำได้นะครับนะฮะเราถ่ายภาพหลุมดำนะฮะหลุมดำที่เราขึ้นภาพประกอบเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นภาพกราฟิกไม่ใช่ภาพจริงนะฮะแต่ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้จะเป็นภาพหลุมดำที่ถ่ายได้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศของนักวิทยาศาสตร์ชาวโลกเรานะครับไปดูเลยครับเป็นภาพแรกนี่นะฮะเขาจะเป็นแบบว่ากลมๆเบี้ยวๆหน่อยนึงดูไม่สวยเท่าหลุมดำที่เราทำเป็นกราฟิกหลุมดำเกิดจากอะไรครับน้องแพทครับมันเกิดจากดาวฤกษ์ครับดาวฤกษ์ครับตอนที่มันกำลังจะสิ้นชีวิตไปใช่ไหมมันจะรวมกันมากลายเป็นดาวนิวตรอนครับผมและทีนี้มันก็จะระบายความร้อนออกมาเป็นเส้น2 ทางนี่เป็นเจ็ตออกมาเป็นเจ็ตออกมาใช่แล้วหลังจากนั้นก็จะโนวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะโนวาครับผมพอโนวาเสร็จปั๊บคราวนี้แรงสนามความโน้มถ่วงชนะมันก็จะดูดกลับมาชนะพลังงานทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นหลุมดำฟึบดูดเป็นหลุมดำก็จะดูดแรงโนวาเข้ามาปุ๊บกลายเป็นหลุมดำโอ้โหเป็นหลุมดำเลยนี่อธิบายได้ดีมากๆนะครับนี่อันนี้เล่าให้ฟังทุกวันนะฮะมีความจดจำดีมากๆต้องเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลมากๆถึงจะเกิดหลุมดำนะถ้ายกตัวอย่างเวลาเขาจะยกตัวอย่างว่าดาวฤกษ์ดวงไหนที่จะต้องมีมวลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ของเรานะฮะโอกาสที่ดาวฤกษ์ดวงนั้นจะเป็นหลุมดำได้นะครับเมื่อเขาสูญสลายตัวเองเมื่อสนามความโน้มถ่วงชนะด้วยพลังทั้งปวงแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นกับดาวฤกษ์ที่มีขนาดและมวลใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรา8 ถึง 14 เท่างั้นดวงอาทิตย์แล้วก็ไม่มีโอกาสสิใช่ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยถ้าถึงวันที่เขาเสื่อมสลายหรือหมดพลังงานเนี่ยโอกาสที่เขาอาจจะโนวาแล้วก็กลายเป็นก๊าซพวยพุ่งออกมาแล้วก็จบแค่นั้นเยอะมากจบแค่นั้นซึ่งจะเป็นก๊าซที่จะเป็นวัตถุดิบให้สำหรับโซลาร์ซิสเต็มในเจเนอเรชันถัดไปถูกไหมฮะในโซลาร์ซิสเต็มอันต่อไปที่จะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับซึ่งอาจจะไม่มีโลกก็ได้คนสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่รู้จักหลุมดำเราก็สร้างภาพยนตร์แล้วเราก็จินตนาการกันขึ้นมาว่าหลุมดำเนี่ยมันอาจจะเป็นช่องทางพิเศษที่จะทำให้เราวาร์ปไปอยู่อีกที่หนึ่งของจักรวาลได้แต่เชื่อไหมครับเรายังไม่เคยมีใครเข้าไปเลยนะครับเหรอครับฉันนึกว่ามีคนโดนดูดเข้าไปแล้วเพราะว่าหลุมดำที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยนะฮะน่าจะอยู่ไกลออกไปประมาณเป็น100 ปีแสงใช่จากทฤษฎีของหลุมดำที่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาทฤษฎีของหลุมดำนะครับคือทำความเข้าใจว่าหลุมดำเนี่ยเกิดจากสนามความโน้มถ่วงที่มีพลังมหาศาลมากๆพอดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเนี่ยดูดแม้กระทั่งก๊าซหรือว่าวัตถุดิบชุดสุดท้ายของดาวฤกษ์พ
พอดูดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งควบแน่นกันข้างในแล้วก็เกิดพลังงานเกิดพลังแรงดูดสูงมากขึ้นเรื่อยๆมันทวีคูณเพิ่ม แล้วก็ ขึ้น ใหญ่ เรื่อย ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ๆมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อืม ดูดได้แม้กระทั่งแสงแรงดึงดูดมหาศาลของหลุมดำเนี่ยดูดได้แม้กระทั่งแสงที่หลุดเข้าไปในหลุมดำจะไม่สามารถปล่อยแสงหรือสว่างออกมาได้เลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองหลุมดำไม่เห็น เพราะมันดูดแสงแล้วถ้าเกิดเรา ใช่ ส่องแสงไปหามันก็จะไม่มีอะไรเลย ไม่ได้งั้นเร็วกว่าแสงได้ไหม แม้แต่แสงยังหลุดรอดไม่ได้นะฮะคำว่าเร็วกว่าแสงเนี่ยเราก็ยังมีความรู้ไม่ถึงขนาดนั้น อืม แต่ทำไมเราถึงเห็นหลุมดำเป็นแบบในหนังเป็นเส้นๆโค้งๆกลมๆ ใช่มัน เพราะ มี อะไร แส รู้ไหม ง ฮะ ด้วยอ่ะ เพราะว่า ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร อืม เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษชื่อว่า event horizon นี่เป็นรูปโค้ง ใช่ใช่ใช่ ๆเป็นรูปโค้ง ใช่เพราะจำได้อยู่นะคืออะไร ๆ นะ ขอบ ขอบฟ้าเหตุการณ์ ขอบฟ้าเหตุการณ์สุดยอดไหมสุดยอดนะสุดยอดนะดีใจกับเขาด้วย ขอบ ดี ฟ้า ใจ เห ด้วย ตุการณ์ ขอบฟ้าเหตุการณ์นะฮะที่เราเห็นเป็นเส้นโค้งๆของฟ้าเหตุการณ์เนี่ยนะฮะนั่นแหละคือโอกาสสุดท้ายที่แสงกำลังจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำวัตถุทุกอย่างนะฮะสสารทุกอย่างที่โดนแรงดึงดูดของหลุมดำดูดเข้าไปนะจะถูกบิดเบี้ยวเขาเรียกว่าเลนความโค้งของการละอวกาศ อืม ดาวกลมๆหนึ่งดวงเนี่ยดาวกลมๆหนึ่งดวงเนี่ยดาวฤกษ์หนึ่งดวงเนี่ยพอไปอยู่ใกล้ๆหลุมดำวงโคจรมาอยู่ใกล้ๆหลุมดำดาวเนี่ยจะเริ่มจากตัวเองเนี่ยบีบตัวเองเป็นเส้น แล้วยืดเข้าไปหา ใช่ หลุมดำ นั่นแหละที่พคิด อ๋อ ยืดเข้าไปหาขอบของหลุมดำแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเส้นสว่างๆวิ่งอยู่รอบๆหลุมดำนั่นคือดาวทั้งดวงนะกลายเป็นเส้นอย่างที่พีทบอกว่าเป็นสปาเกตตี้ถึงเรียกว่าเส้นสปาเกตตี้ แล้วถ้าเกิดเราหลุดเข้าไปข้างในเลยอะ หลุดเข้าไปเลยเนี่ย อือหือ ก็จะไม่สามารถออกมาได้เลย อ๋อนั่นคือที่พี่คิดตอนเด็กไง ใช่ แล้วนั่นคือทำไมพี่กลัวหลุม นี่คือทฤษฎี ดำมาก ที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาประเมินขึ้นมาว่า ถ้ามีสิ่งใดหลุดเข้าไปในหลุมดำได้จะไม่สามารถออกมาได้เลย เพราะแม้กระทั่งแสงยังออกมาไม่ได้ แล้วเราจะออกไปได้ไง เพราะฉะนั้นวัตถุหรือว่าสสารอย่างอื่นที่มีมวลเนี่ยของที่ไม่มีมวลแล้วเดินทางได้เร็วที่สุดคือแสง แสงยังไม่สามารถเล็ดลอดออกมาจากหลุมดำได้ เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เล็ดลอดออกมาได้ ในจักรวาลของเรามีหลุมดำเยอะไหมครับ เยอะค่ะ เยอะ เยอะ มาก มาก ในทุกๆกาแล็กซี่มีหลุมดำนะ ใช่ อย่างเราเนี่ยเราอยู่ในกาแล็กซี่อะไรครับ ทางช้างเผือก ทางช้างเผือกตรงกลางทางช้างเผือกเนี่ยมีหลุมดำขนาดใหญ่มาก เหรอ ๆ ใหญ่แบบมหาศาลเลย แล้วทุกๆกาแล็กซี่ตรงกลางก็จะมีหลุมดำขนาดใหญ่ แล้วโซลาร์ซิสเต็มที่อยู่ในเขตแถวๆนั้นน่ะก็จะค่อยๆถูกดูดเข้าไปใช้เวลาเป็นล้านปีอ่ะค่อยๆถูกดูดเข้าไปใกล้เข้าไปแล้วก็ดูดเข้าไป สุดท้ายเนี่ยเคยมีคนจินตนาการว่า หลุมดำทุกอันก็จะถูกดูดมารวมกัน แล้วหลุมดำอันสุดท้ายของจักรวาลเนี้ยเมื่อดูดทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะหลุมดำนั้นก็จะควบแน่นจนเป็นจุดเล็ก จุดเล็กๆ แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นบิ๊กแบง ๆถูกต้องนะฮะนี่คือจินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาแต่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้น เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เรายังไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริง ๆ หรือไม่นะฮะช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับได้เรียนรู้หลุมดำไปแล้วนะครับหลุมดำคือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่มนุษย์ยังมีความรู้น้อยมากนะฮะไม่มีสิ่งใดหลุดเข้าไปแล้วออกมาได้ แล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าข้างในนั้นเป็นรูหนอนจริงหรือไม่ หลุดเข้าไปแล้วจะไปโผล่อีกที่หนึ่งจริงหรือไม่ยังต้องมีการพิสูจน์อีกมากมาย แต่วันนี้ความรู้ที่เราได้เป็นแบบที่เราเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะครับ